อากาศกลางคืนนะคะมีอุณหภูมิ25องศาค่ะนี่เป็นตลาดอุทยานตลาดน้ำนะคะแนวพระราชดำริหมดเลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในตัวตลาดน้ำแล้วนะคะมีของขายเยอะแยะเลยค่ะเรายังไม่ได้ลงไปดูค่ะค่ะเดี๋ยวด้านหลังนี้จะเป็นต้นไทรที่ทุกคนพากันมาแก้บนกันนะคะมันศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเป็นที่ดูแลค่ะเราจะไปไหว้กันนะคะตอนนี้เราก็จะไปไหว้กันแล้วนะคะเราก็ไปเลยค่ะตอนนี้เราก็จะมาถามมูกันนะคะเราจะมาถามถึงประวัติของตลาดน้ำกันนะคะค่ะประวัติตลาดน้ำนะคะสถานที่แห่งนี้แต่ก่อนนะคะเดิมจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะตรงนี้พื้นที่เดิมจะไม่มีน้ำเลยนะคะอำเภอหนองยะป้องนะคะถ้าเกิดน้องๆได้เคยอยู่ที่นี่ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะแล้วก็ภายหลังนะคะทางโครงการนะคะได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริ8 อย่างนะคะมาปรับใช้ในพื้นที่แห้งแล้งแห่งนี้นะคะ1 ปีค่ะได้ผลเกินคาดหมายนะคะ ถ้าน้องสังเกตดูตรงนี้มองลงไปแต่ก่อนตรงนี้เป็นไฟป่าแต่ตอนนี้หลังจากการนำโครงการในหลวงมาปรับใช้แล้วตรงนี้มีน้ำแล้วมีซุ้มไผ่นะคะก็คือเกิดจากโครงการป่าชื้นตามแนวพระราชดำริตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมนะคะพื้นที่ตรงนี้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ 80%ของที่นี่พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นเด็กนักเรียนทั้งหมดนะคะหนองยะป้องก็มีค่ะโรงเรียนหนองยะป้องเคยมาทำงานและตอนนี้ก็ยังมีอยู่น้องสัมภาษณ์ได้เลยนะคะเด็กๆที่มาทุกเสาร์อาทิตย์เขาจะมาหารายได้วันหยุดนะคะค่ะแล้วเสาร์อาทิตย์แบบนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ ก็ถ้าวันเสาร์ก็จะยังไม่ค่อยเยอะมากจะเยอะช่วงวันอาทิตย์แล้วก็เทศกาลนะคะเทศกาล